ของพระองค์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ฮาเลลูยาโอ้ยพระเจ้าสูงสุดโปรดเจ้าค่ะในคำตัวนี้ความรู้ทรงขับเคลื่อนด้วยกันฮาเลลูยา
เราเชิญพระองค์ทรงสถิตลงมาทุกการทั้งหมดทุกหลายที่นี้ด้วยกันผู้ใดที่เจ็บป่วยต้องหนาวในค่ำคืนนี้พระองค์จะทรงทำการรักษาถ้าเจ็บป่วยต้องหนาวในค่ำคืนนี้พระองค์จะทรงรักษาท่านขัดสนตรงไหนพระองค์จะทรงเติมให้เต็มหมดฮาเลลูยา
คืนวันนี้พี่น้องเจ็บปวดตรงไหนให้เราเอามือสัมผัสเราเจ็บปวดตรงไหนให้เราสัมผัสตรงนั้นของท่านนะครับอยากจะให้อาจารย์อธิษฐานเผื่อพี่น้องนะครับพี่น้องต้องการการรักษาในค่ำคืนนี้ในค่ำคืนนี้พระองค์จะทรงทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่พระองค์จะทรงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ทั้งโลกทรงทำได้ฮาเลลูยาพระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราเราเจ็บปวดตรงไหนให้เราอธิษฐานกับลมตรงนั้นเราต้องการสิ่งใดให้เราบอกกับลมตรงนี้ในค่ำคืนนี้เราไปกับลมเรารับลมได้กับลมเราอย่าไปแคร์คนอื่นเพื่อพระองค์เท่านั้นในค่ำคืนนี้ท่านต้องการของประทานสิ่งใดให้ท่านทุกคนขอต่อพระเจ้าจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นอุปสรรคต่อการขอพระเจ้าทรงอภัยให้เราและทรงโปรดรักเราแสวงหาพระองค์ด้วยกันแต่เราแสวงหาพระองค์เราอยากรู้จักพระองค์มากขึ้นเราต้องการพบพระองค์มากยิ่งขึ้นเราพร้อมที่จะตัดโซ่ตัวแห่งความเจ็บปวดหรือยังเราพร้อมที่จะตัดโซ่ตัวแห่งภาระของเราหรือยังถ้าผมเป็นเราอาเมนดังๆ
สู้ด้วยการเจ็บปวดเราพร้อมจะต่อสู้ด้วยการทำลายเราพร้อมที่จะต่อสู้ด้วยที่มันยุ่งเราไว้ที่จะไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าโลกชะตาในค่ำคืนวันนี้เราจะตัดมันทิ้งไปเราจะตัดด้วยดาบของพระองค์เอเมนฮาเลลูยามีอำนาจอยู่กับพระองค์ฤทธานุภาพอยู่กับพระองค์ฤทธานุภาพอยู่กับพระองค์ฤทธิ์อำนาจอยู่กับพระองค์เราเป็นลูกของใครเราเป็นลูกของใครเราเป็นลูกของพระองค์เหตุใดฤทธิ์อำนาจจะไม่อยู่กับเราเหตุใดฤทธานุภาพจะไม่อยู่กับเราเราเป็นลูกของพระองค์เราเป็นลูกของพระองค์ลูกเป็นนางมีลูกกับพระองค์และอยู่กับข้าพเจ้าทั้งหลายที่นี่พระองค์เจ้าข้านะครับตรงนี้ให้เราดูให้อำนาจของพระองค์ด้วยกันรับนิทานุภาพของพระองค์ด้วยกันฮาเลลูยาเราพร้อมที่จะออกรบกันหรือยังเราตัดโซ่ตรวนแห่งสิ่งที่มันถ่วงเราไว้เราตัดโซ่ตรวนแห่งความเจ็บปวดทิ้งไปแล้วพระองค์เจ้าค่ะเราพร้อมที่จะเป็นกองทัพของพระเจ้าที่จะลุกขึ้นมารับใช้งานของพระเจ้าลุกพร้อมแล้วพระองค์เจ้าค่ะเราทัพของพระเจ้าจะลุกขึ้นมา
พระเจ้าจะลุกขึ้นมาพระองค์เจ้าฮาเลลูยาพระเจ้าพระเจ้าจะลุกขึ้นมาพระเจ้าพระเจ้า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 พระเจ้าพระเจ้าลุกขึ้นมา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 ลุกขึ้นมาเสียงของเราไม่ได้มีแค่นี้เราเป็นทหารของรัสเซียเราต้องดังกว่านี้พระเจ้าพระเจ้าลุกขึ้นมาพระเจ้าพระเจ้าลุกขึ้นมามีเสียงเท่าไหร่ให้เราใส่ออกมาใส่ออกมาเรากำลังจะพุ่งนำไปทำลายพวกที่การแห่งชาติเราให้มันพินาศเลยพระเจ้าจะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเรามีฤทธิ์อำนาจหรือยังเรามีฤทธิ์อำนาจของพระองค์หรือยังในค่ำคืนวันนี้เราพร้อมที่จะไปตัดโซ่ตรวนของพี่น้องที่อยู่ข้างนอกหรือยังเสียงของทัพของพระเจ้ามีแค่นี้เองเราพร้อมแล้วที่เราจะสมบัติทวีชัยชนะพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาหลังจากจบค่ายนี้ไปจะสมบัติทวีชัยชนะหรือมาซาตานด้วยกันฮาเลลูยาใครพร้อมที่จะสมบัติทวีชัยชนะให้เราอาเมนกันนะฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาให้เราชูนิ้วก้อยขึ้นมาหลังจากจบค่ายนี้ไปเราจะร่วมนิมิตกับผู้นำเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันเราขอสัญญากับโลกร่วมนิมิตเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเราจะเป็นกายเดียวกันกับโลกรู้สัญญาเอเมนให้เราตบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า บอกว่าพี่น้องประมาณแล้วพี่น้องชนะแล้วนะในมัทธิวบอกว่าบทที่28ข้อ18ว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในแผ่นดินสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีได้มอบไว้กับท่านแล้ว ทีนี้ไทยชนะมาสตาร์เราไม่มีปัญหาแล้ว แต่พระเจ้าตรัสกับผมเมื่อกี้บอกว่าเลยครับ ตอนนี้พระคัมภีร์อีกตัดหนึ่งบอกผมเพื่อเผยชนะว่าของประธานเป็นผู้เผยชนะในเรื่องของน้องมาพระเจ้าพระเจ้าตรัสผมว่าผู้ใดให้ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะใจตนเองแล้วแบกงานเองทำไมเราทำงานไม่ได้ เพราะใจเราเหมือนลุงอยู่ตรงพระใจของคุณนั่นแหละมันชนะที่จริงเราชนะศัตรูได้หมดนะนี่แหละก็